เราจะสวดกันอีกหนึ่งจบเพื่อเป็นจบส่งท้ายของเป้า 3,704,104 จบซึ่งจบสุดท้ายที่เราสวดเพิ่มขึ้นมาหลังถึงเป้าแล้วนี้ให้สวดแบบปลื้มที่สุดเลยเพราะบุญที่เราได้มาสวดจะมารวมกันณช่วงเวลานั้นโดยเฉพาะในวันนี้เราได้มาแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารท่านเป็นบุคคลอัศจรรย์ท่านสละชีวิตไม่ได้ตายเถอะจนท่านบรรลุธรรมและท่านก็นำความรู้มาถ่ายทอดให้แก่ชาวโลกว่าพระธรรมกายมีอยู่ภายในตัวจนไปถึงการค้นคว้าวิชาปราบมารวันนั้นจะมีใครบ้างที่สละชีวิตเพื่อให้เข้าถึงธรรมก็มีเพียงหนึ่งเดียวถ้าไม่มีท่านไม่มีวันนั้นเราก็ไม่มีทางรู้ว่าในตัวเรามีพระธรรมกายฉะนั้นจบสุดท้ายนี้มีความสำคัญเราจะต้องสวดแบบปลื้มใจที่สุดเลยให้สวดด้วยจิตที่เกษมและปลื้มอย่างสุดๆเดี๋ยวจะรวยจะประสบแต่ความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมเลยสาธุทุกคนพร้อมไหมพร้อมครับถ้าพร้อมก็ลุยเลยสาธุเอวเมสุตังเอกังสมัยยังภควาปาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคตาเยตาตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปาปชิเตนะนะเสวิตาพายโยจายังตาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปตุชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโปอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมัยอภิญญายสัมพุทธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมัยอภิญญายสัมพุทธายนิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาส
ติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวาตติอิทังโคปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนาลปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโคปนภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตาตระตาตราพินันทินีสัยยติทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสสะโคโมติอนาลโยอิทังโคปนภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคสัยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนั
โนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัมพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปัจจายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยคาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพราหมณิยาปัจจายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสสนังอุทปปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาติธานิปุนาภโวติอิธรรมโวจะปะคะวาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมาส
มิงจะปนวัยยากรณสมิงพันยมาเนอายาสมโตโกนทัญญาสวิรชังวีตมลังธรรมจากขุมอุทปปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจากเกภูมิมาเทวาสัทธมโนสาเวสุงเอตัมภควตาภาลานาสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจากกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติ ภูมานังเอวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเขวาสัทธมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมโนสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมโนสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมโนสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมโนสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจากกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพระมโลกาสัตโตอาภูคาชิอายัญจะทัสสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอาปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทานเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติหิติหิทังอายสมโตโกนทันยาสอัญญาโกนทันโยตเววนามังอาโหสิติ สาธุ